สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวมซีรีส์น่าดูของพระเอกหนุ่มอย่างหลินอี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันซึ่งความสามารถของหนุ่มคนนี้นั้นก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเขาเป็นนักแสดงและนายแบบชาวจีนที่เกิดเมื่อวันที่11 มกราคมในปี 1999 ปัจจุบันเขามีอายุ 26 ปีแล้วซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะก็มีความชื่นชอบด้านการเต้นมาก่อนสมัยมัธยมปลายเขาเคยมีโอกาสได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปศึกษาด้านการเต้นที่เกาหลีใต้ด้วยต่อมาเขาได้เข้าศึกษาที่วิทยาลัยการกีฬาปักกิ่งในสาขาวิชาการเต้นรำบอลรูมแห่งชาติอีกทั้งเขายังเคยได้รับคะแนนสูงสุดในการสอบรวมวิชาเอกการเต้นรำในมณฑลหลิวหนิงซึ่งความสามารถที่โดดเด่นของหนุ่มคนนี้ก็ทำให้เขาได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในปี 2015 ขณะที่เขากำลังเป็นนักศึกษาเฟชชี่อยู่ปี 1 เท่านั้นเองและซีรีส์ที่ทำให้คนหลงรักและรู้จักหนุ่มคนนี้มากขึ้นก็คือเรื่องอุ่นไอในใจเธอในปี 2019 ค่ะซึ่งกระดังเป็นผู้แตกไม่ว่าจะเป็นในจีนและต่างประเทศรวมถึงในไทยด้วยนอกจากนี้หลินอี้และสิงเฟยที่เป็นพระนางของเรื่องนี้ก็ได้บินลัดฟ้ามาจัดแฟนมิทติ้งให้กับแฟนชาวไทยซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นมาหนุ่มคนนี้ก็มีผลงานออกมาให้เราได้รับชมกันตลอดสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้รวบรวม8ซีรีส์ในบทบาทพระเอกของหนุ่มคนนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งรวมถึงกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยมาเริ่มกันที่ซีรีส์ที่ทำให้คนรู้จักและหลงรักหนุ่มคนนี้กันทั่วบ้านทั่วเมืองกันก่อนเลยนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องอุ่นไอในใจเธอเรื่องนี้หนุ่มหลินอี้มารับบทเป็นกูเวอีหนุ่มหล่อเรียนดีที่โลกส่วนตัวสูงเขาเป็นอัจฉริยะสาขาฟิสิกส์ที่มี IQ สูงปรี๊ดซึ่งไม่ว่าตัวเลขจะยากขนาดไหนเขาก็สามารถแก้ไขมันได้เพียงเวลาไม่นานแต่การที่ได้มารู้จักกับเธอซือถูมั่วซึ่งแสดงโดยสินเฟยนักศึกษาปี 4 คณะบัญชีที่ชื่นชอบงานด้านโฆษณาสาวน้อยตัวเล็กผู้น่ารักสดใสใสชิลที่สไตล์การใช้ชีวิตตรงข้ามกับเขาโดยสิ้นเชิงที่มีเหตุให้ทั้งคู่ต้องมาอยู่ด้วยกันและมันก็ทำให้ชีวิตเขาดูวุ่นวายจนสร้างความลำบากใจให้กับเขาในตอนแรกแต่พออยู่ด้วยกันนานวันเข้ามันกลับเป็นความแตกต่างอย่างลงตัวและมันก็ทำให้เขากูเวอีผู้ที่ไม่สนใจเรื่องความรักเกิดความรู้สึกชอบเธอขึ้นมาแต่อัจฉริยะ IQ สูงอย่างเขากลับไม่รู้เลยว่าจะสารภาพรักกับเธอแบบไหนไปลุ้นกันนะคะว่าหนุ่มคนนี้จะทำอย่างไรเพื่อพิชิตใจเธอบอกเลยนะคะว่าเคมีคู่นี้อบอุ่นหัวใจสุดๆมาต่อกันที่เรื่องต่อมาค่ะทะยานสกีสู่รักเป็นซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของหนุ่มคนนี้นะคะซึ่งเขาก็มาในบทของซ่านชงหนุ่มหล่อนักกีฬาสูงยาวก้าวใจอดีตนักกีฬาบิ๊กแอร์สโนว์บอร์ดทีมชาติผู้ที่มีทักษะและเชี่ยวชาญระดับเทพแห่งวงการฉายาเทพชงหนุ่มหล่อปากร้ายนิสัยเย็นชาที่เมื่อก่อนพอต้องการเงินรางวัลเพื่อทำขาเทียมให้น้องสาวเขาจึงฝึกหนักจนได้รับบาดเจ็บทำให้แม่ของเขาเสียใจมากและกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไปอีกคนจึงทำให้เขาตัดสินใจลาออกแต่เพราะยังรักในกีฬานี้จึงมาเป็นโค้ชสอนสโนว์บอร์ดให้กับผู้เล่นใหม่ที่สนใจแทนและได้บังเอิญมาเป็นโค้ชสอนให้เธอเวยจือซึ่งแสดงโดยหวีซูซินนักวาดการ์ตูนสาวสวยเจ้าของผลงานสุดฮิตอย่างลีเกอร์นามปากกาอาใจที่หมดหวังเพราะผลงานถูกแย่งไปแต่เพราะโฆษณาของเทมแห่งสโนว์บอร์ดทำให้เธอทึ่งในตัวเขาจึงอยากจะทำการ์ตูนเกี่ยวกับเรื่องนี้และส่งเข้าแข่งขันโดยมีเขาเป็นพระเอกแต่ยิ่งพอรู้ว่าคนนั้นคือโค้ชของเธอมันก็ทำให้เธออยากรู้จักเขามากขึ้นพอทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมันก็เกิดเป็นความรักสุดแสนหวานที่จะเป็นแรงผลักดันในการจุดประกายความฝันของทั้งคู่ให้ไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งใครที่ชอบซีรีส์แนวมิตรภาพความรักความฝันและที่สำคัญหิมะเยอะมากๆก็ไปดูเรื่องนี้กันนะมาต่อกันที่เรื่องต่อมาค่ะโค้ชรักให้เธอยิ้มเรื่องนี้หนุ่มหลินอี้มารับบทเป็นเหลียงไต้เหวินชายหนุ่มผู้เย็นชาและเงียบขรึมที่เพราะตอนเด็กเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่กระทบจิตใจอย่างรุนแรงทำให้เขาป่วยเป็นโรคที่เรียกว่าการไม่สามารถรับรู้อารมณ์ตัวเองซึ่งไม่ว่าหมอจะรักษาเท่าไหร่ก็ยังไม่หายดีจึงทำให้เขาเป็นเพียงชายผู้ที่มีสีหน้าเรียบเฉยไม่สามารถยิ้มหรือหัวเราะได้มาประกบคู่กับนางเอกสาวสวยอย่างเซินเย่ลมารับบทเป็นกูอีสาวสวยผู้เต็มที่กับชีวิต
คิดบวกเธอน่ารักสดใสที่ในตอนกลางวันเธอทำงานที่สำนักพิมพ์ส่วนกลางคืนก็จะทำงานเสริมอย่างการเป็นนักแสดงทอล์กโชว์ตลกนั่นก็เพราะว่าเธอชอบสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นแต่ทว่าเขากลับเป็นคนแรกที่มาชมการแสดงของเธอแล้วกับมีสีหน้าที่เรียบเฉยไม่มีอารมณ์ร่วมใดๆทำให้เธอแปลกใจเป็นอย่างมากและบอกกับตัวเองว่าวันหนึ่งจะต้องทำให้เขายิ้มให้ได้และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักแสนอบอุ่นระหว่างสาวอารมณ์ดีและชายหนุ่มที่ยิ้มไม่ได้ตามไปลุ้นกันนะคะว่าเธอจะใช้วิธีไหนเพื่อให้หนุ่มคนนี้กลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งเรื่องต่อมาค่ะอย่ารักฉันเลยเรื่องนี้หนุ่มหลินอีมารับบทเป็นกูสวินหนุ่มหล่อเรียนดีเฉลียวฉลาดมาดนิ่งดีกรีเดือนมหาลัยสุดฮอตขวัญใจสาวๆและยังเป็นนักออกแบบพัฒนาเกม Triple A เจ้าของ ID เดือนมหาลัยที่ได้แอบชอบหญิงสาวคนหนึ่งซึ่ง ID ของเธอก็คือเซียวมาฮวาเพื่อนร่วมทีมเกมออนไลน์ที่เขาคอยให้คำปรึกษาเธอตลอดซึ่งเธอก็คือเยสเวียนหลิงหญิงสาวสายห้าวที่หลงรักเขาตั้งแต่แรกพบในชีวิตจริงที่เขาปฏิเสธการสารภาพรักของเธออย่างไรเยื่อใยให้ต้องอับอายในวันเรียนจบเธอจึงตัดใจเด็ดขาดจากเขาแต่แล้ววันหนึ่งพระเอกกลับรู้ความจริงที่ว่าคนที่เขาชอบในเกมกับคนที่เขาปฏิเสธในชีวิตจริงนั้นคือคนคนเดียวกันเขาจึงพยายามหาทางเพื่อที่จะจีบเธอใหม่อีกครั้งตามไปลุ้นกันนะคะว่าเขาจะใช้วิธีไหนที่จะทำให้เธอใจอ่อนสำหรับใครที่ชอบแนวความรักสไตล์สายเกมแอดก็แนะนำเรื่องนี้เลยมาต่อกันที่ซีรีส์เรื่องต่อมาค่ะเวียงเรามาเจอรักเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีข้ามเวลาเรื่องนี้หนุ่มหลินอีมารับบทเป็นฉีเหลียนชายหนุ่มที่มีตัวตนลึกลับที่เพื่อนสนิทของเขาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยวันหนึ่งเขาได้บังเอิญเจอกับเธอเจียงเสี่ยวหยวนหญิงสาวทายาทเศรษฐีที่มีชีวิตสุดแสนเพอร์เฟกต์แต่เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์จึงทำให้เธอเดินทางข้ามเวลามาอยู่ในร่างของคนที่ชื่อเดียวกันที่นอกจากนิสัยจะตรงข้ามกันแล้วเธอยังเปลี่ยนจากคนรวยกลายมาเป็นคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อมีชีวิตอยู่แต่เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ฉีเหลียนแอบชอบและเขาก็รู้สึกผิดกับเธอมาตลอดเธอจึงได้รับความช่วยเหลือจากเขาในโลกนี้ที่เธอไม่รู้จักใครพวกเขาเริ่มสนิทกันมากขึ้นพระเอกกลับมารู้ว่าคนที่ตัวเองกำลังตามหามีชีวิตอยู่ในโลกที่นางเอกจากมาและสิ่งที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงระหว่างสองโลกก็น่าจะเป็นโทรศัพท์ทรงแปลกๆที่นางเอกได้รับจากเพื่อนเขาที่หายไปจากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆได้รับรู้เกี่ยวกับสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับทั้งคู่ที่จะย้อนเรื่องราวไปยังจุดเริ่มต้นในอดีตใครที่ชอบสายแฟนตาซีลึกลับทิ้งปมปริศนาให้น่าค้นหาแกไปดูกันนะเรื่องต่อมาค่ะฉากรักไวฝันเรื่องนี้หนุ่มหลินอีมารับบทเป็นรู้จริงนักศึกษาชั้นปีที่4เอกคอมพิวเตอร์ที่เป็นนักสตรีมเมอร์เกมฝีมือระดับเทพโดยมีชื่อว่าเฮอร์แมนเขามีความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะเป็นด้านคอมพิวเตอร์การเขียนโปรแกรมด้านดนตรีเขาก็เล่นไวโอลินได้เก่งมากๆและนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นแฟนคลับตัวยงของเธอเลี้ยงเฉินซึ่งแสดงโดยสุยลู่รุ่นพี่สาวสวยที่เป็นนักร้องและนักแต่งเพลงที่จบจากมหาวิทยาลัยเดียวกับเขาโดยเสียงเพลงที่ไพเราะของเธอการันตีด้วยรางวัลมากมายจากหลายรายการดังซึ่งเธอก็ได้รับการติดต่อให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์เกมออนไลน์แต่ทว่าทักษะการเล่นเกมของเธอกลับติดลบทำให้เธอได้พบกับเขารู้จริงที่จะต้องมาเป็นโค้ชสอนให้กับเธอซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้จักตัวตนกันและกันในตอนแรกแต่พอเขาได้รู้ว่าเธอนั้นคือรุ่นพี่ที่เขาแอบชอบแค่นั้นแหละเจ้าเด็กคนนี้มันร้ายเรื่องนี้นะคะเราจะได้เห็นฉากโลกความจริงสลับกับฉากที่พระนางเข้าไปอยู่ในโลกของเกมที่ให้ฟีลตื่นเต้นซึ่งก็ทำได้เหมือนจริงมากๆตัดมาที่ฉากความฟินของคู่พระนางบ้างเรื่องนี้ก็แซ่บแล้วเร่าร้อนไม่ไหวบอกได้เลยว่าเรื่องนี้หนุ่มหลินอี้ไม่ทำให้คนดูผิดหวังเรื่องต่อมาค่ะขอบคุณที่มีเธอเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวดราม่าฝ่าฟันอุปสรรคชีวิตซึ่งหนุ่มหลินอี้กำรับบทเป็นหลินทั่วชายหนุ่มที่มีความฝันว่าเมื่อเรียนจบเขาอยากจะเป็นนักออกแบบและทำงานในบริษัทชั้นนำที่ดีที่สุดซึ่งเขาก็ได้ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็คืออันจือเซี่ยซึ่งแสดงโดยหลีหลันตีหญิงสาวผู้น่ารักสดใสสู้ชีวิตที่เรียนและทำงานไปด้วยซึ่งในวันสัมภาษณ์ฝึกงานก่อนจบมหาวิทยาลัยทั้งคู่ก็ได้เริ่มพูดคุยและติดต่อกันจนกระทั่งตกลงเป็นแฟนหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มก้าวเข้าสู่วัยทำงานและได้วางแผนอนาคตร่วมกันแต่แล้ววันหนึ่งพระเอกกลับพบว่าตัวเองป่วยทำให้สภาพจิตใจของเขาเริ่มย่ำแย่อย่างรวดเร็วแต่เพราะความรักจากเธ
ธอและกำลังใจจากคนรอบข้างมันจึงทำให้เขากล้าที่จะเผชิญกับโลกร้ายนี้ต่อไปให้ได้ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ให้ข้อคิดในการใช้ชีวิตได้ดีมากๆมาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายค่ะสารรักนักบูรณะเรื่องนี้นะคะหนุ่มหลินอีมารับบทเป็นเจิงซูเนียนหนุ่มหล่อเรียนดีที่พูดน้อยยิ้มยากเขาเป็นคนที่คอยดูแลและแก้ปัญหารวมถึงตามใจเซาเซียซึ่งแสดงโดยเฉินวีชีหญิงสาวที่มีนิสัยดื้อรั้นเอาแต่ใจสายห้าวสายลุยที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองใครห้ามก็ไม่ฟังตัวแสบประจำบ้านและมีเพียงเขาเท่านั้นที่เธอยอมฟังเพราะเขาก็คือพี่ชายข้างบ้านคนสนิทที่เธอแอบชอบนั่นเองซึ่งทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนในวัยเด็กที่เติบโตมาด้วยกันในตอกหลิวหลีพ่อแม่ของพวกเขาทำงานอยู่ในหน่วยบูรณะแต่นานวันเข้ามิตรภาพของพวกเขากับเริ่มเปลี่ยนเป็นความรักที่อบอุ่นสุดฟินใครที่ชอบซีรีส์แนวโรงเรียนที่ผสมกลิ่นอายของวัฒนธรรมก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ8ซีรีส์ของหนุ่มหลินอี้ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือว่าจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย